สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันมานานเหมือนกันนะคือหลังจากที่วอร์มสอบจบปริญญาเอกแล้วนะคะคือมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากมายเลยนะคะในชีวิตแล้วก็สุดท้ายเนี่ยวอร์มได้กลับมาอยู่ที่กรุงเทพนะคะนี่ก็คือห้องนอนของวอร์มที่กรุงเทพนะคือก็มีหลายคนนะคะโดยเฉพาะเพื่อนๆวอร์มนะถามว่าทำไมถึงกลับมาตอนนี้อะไรยังไงนะคะมีคำถามเต็มไปหมดเลยนะคะก็เลยมาทำวิดีโอดีกว่านะคือสถานการณ์ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างไม่แน่นอนนะคะแล้วก็มีโควิดอีกต่างหากนะวันนี้นะคะวอมก็เลยอยากจะมาแต่งหน้าเมาส์มอยนะคะไลฟ์อัปเดตนะคะว่าชีวิตของวอมตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะวันนี้นะคะวอมจะมาแต่งหน้าเป็นสไตล์ลุคที่แบบเป็น go to ของวอมเลยนะคะในช่วงนี้เนี่ยวอมชอบใช้รองพื้นของ L'Oreal นะคะ Inflammable 24 Hour Fresh Wear นะคะในสี120นะคะวานิลาเวลาวอมลงรองพื้นนะคะในช่วงนี้วอมก็จะปั๊มไปที่หลังมือก่อนนะคะวอมนะคะจะใช้ Urban Decay All Nighter นะคะมาฉีดกับฟองน้ำคือไม่ได้ฉีดลงไปบนหน้านะเพราะว่าตอนที่วอมฉีดลงไปบนหน้าเนี่ยวอมสังเกตว่ารองพื้นเนี่ยมันจะกลายเป็นขุยเฉยเลยหลังจากที่วอมกลับมาเมืองไทยนะคะมีหลายคนถามมาเยอะมากเลยนะคะว่าทำไมวอมเนี่ยถึงกลับมาช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะเรื่องโควิดนะคะคือก็มีเรื่องอื่นด้วยนะคือเหตุผลหลักเลยนะคะที่วอมกลับมาเมืองไทยตอนนี้เนี่ยเพราะว่าวีซ่าของวอมหมดนะคะแล้วก็พาสปอร์ตของวอมนะคะหมดอายุนะคะในตอนนั้นนะวอมนะคะไม่อยากโอเวอร์สเตย์ที่ประเทศอังกฤษนะคะเพราะว่าถ้าโอเวอร์สเตย์แล้วเนี่ยในอนาคตวอมอาจจะแอพพลายเป็น citizenship ของ UK หรือว่าของประเทศอังกฤษอะไรเงี้ยวอมก็เลยคิดว่ากลับมาเมืองไทยตอนนั้นเลยดีกว่าจะได้ไม่โอเวอร์สเตย์นะคะคือวอมเนี่ยกลัวมากเลยนะอันนี้นะคะก็คือเหตุผลแรกนะคะพาสปอร์ตหมดอายุวีซ่าก็หมดอายุหลังจากลงรองพื้นเสร็จนะคะเราก็จะมาใช้ Maybelline Fit Me นะคะคอนซีลเลอร์เบอร์20นะคะ Sand พรุ่งนี้นะคะวอมจะลงคอนซีลเลอร์แบบนี้นะคะวอมก็จะลงแค่ตรงนี้ก็ขึ้นมาตรงนี้นิดนึงนะคะคือวอมก็ดูจาก Instagrammer นะคะเขาก็ลงคอนซีลเลอร์อย่างนี้แล้วมันทำให้หน้าดูแบบลิฟต์อัพขึ้นนะคะลงแบบตัว T เหมือนเดิมนะท้ายตรงคางนะคะให้คางมันดูยาวขึ้นนะเหตุผลที่2นะคะที่วอมกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยเพราะว่าครอบครัวนะคะแม่กับพี่ชายนะคะไม่ได้เจอวอมมาเกือบ2 ปีแล้วนะคะคือเขา2 คนเนี่ยก็คิดถึงวอมมากนะโดยเฉพาะตอนช่วงที่วอมเนี่ยกำลังพีคเรื่องปริญญาเอกนะคะใกล้จบแล้วอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะอยู่เป็นกำลังใจอยากจะใช้เวลากับวอมคือวอมนะคะก็คิดถึงเขา2 คนมากๆนะเพราะว่าเวลาตอนที่วอมเป็นทุกข์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยวอมก็จะคุยกับเขา2 คนตลอดนะคะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะวอมก็คิดว่าอนาคตเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่แน่นอนนะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอพวกเขาอะไรยังไงอีกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะโอเวอร์สเตย์วีซ่าตัวเองหรือเปล่าแบบคือปัญหามันเยอะไปหมดนะก็เลยกลับมาอยู่เมืองไทยเคลียร์สมองแล้วก็มาอยู่ใกล้ๆกับครอบครัวดีกว่านะคะเพราะว่ายังไงคืออยู่ที่เมืองไทยเราอยู่ได้ตลอดอยู่แล้วลงคอนซีลเลอร์เสร็จนะคะเราก็จะมาใช้แป้งเจ้านางนะคะ Perfect Bright UV Two Way Powder Foundation นะคะคือวอมนะคะก็พยายามแอพพลายงานที่นู่นนะแต่ด้วยเนื่องสถานการณ์โควิดนะคะมันก็ค่อนข้างยากนะโดยเฉพาะคนที่เป็นเด็กอินเตอร์นะคะคือเด็กอินเตอร์นานาชาติเนี่ยคือวอมเนี่ยดันจบก่อนที่เขาจะGrand Visa Highly Skilled Visa นะคะคือจังหวะชีวิตอะมันไม่ได้เอื้ออำนวยให้วอมเนี่ยอยู่ที่ประเทศอังกฤษต่อเลยนะรองพื้นแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะวอมก็จะใช้ของเหมยลินดานะคะ Smart Auto Brown Liner Waterproof Longwear นะคะคิ้วนะคะเป็นมงกุฎของใบหน้านะคะเราก็จะต้องคอนเซนเทรตสักนิดหนึ่งนะวอมจะเริ่มจะเขียนจากฐานคิ้วก่อนนะคะแล้วก็วอมเนี่ยไม่ค่อยมีหัวคิ้วใช่ไหมวอมก็จะเขียนให้มันแบบอยู่ตรงปลายรูจมูกนี้เลยนะเราก็จะเขียนข้างบนนะคะข้างบนคิ้วนี้ให้เป็นเกาะคิ้วก่อนแล้ววอมก็จะค่อยๆฟิลอินนะคะนี้นะคือพยายามเขียนแบบเป็นแฉกๆขึ้นไปข้างบนนะสำหรับหัวคิ้วนะปิ้งอีกข้างหนึ่งก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะคือวอมเนี่ยไปเขียนนอกวิดีโอนิดนึงนะคะเพราะว่าวอมเนี่ยต้องคอนเซนเทรตจริงๆนะไม่งั้นแบบมันจะเบี้ยวมากนะคะคอนทัวร์หน้าเนี่ยวอมจะใช้ของ U Star นะคะ Signature เวลาคอนทัวร์หน้านะคะวอมจะใช้แปรง2 อันนี้เลยนะเป็นแปรงที่วอมขาดไม่ได้จริงๆนะคะในการคอนทัวร์หน้าวอมนะ
แปรงอันแรกนะคะก็คือของ Anastasia นะคะ Pro Artist ในหมายเลข114นะคะมันก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะแล้วก็แปรงอันนี้นะคะของ Super Mom มันจะเป็นแบบหัวเรียบๆอย่างนี้นะก็จะมาคอนทัวร์จมูกก่อนเลยนะคะแล้วเขาก็จะแตะเบาๆนะคะแล้วก็มาวอร์มตรงหลังมือนะคะก็จะทะแยงอย่างนี้ก่อนแล้วก็พอถึงตรงสันจมูกตรงกลางนะคะวอมก็จะจับผู้กันอย่างนี้เป็นแนวระนาบเดียวกับจมูกนะแล้วก็ค่อยๆลงไปอย่างนี้นะคะตอนนี้ค่ะก็จมูกก็ดูเรียวลงแล้วนะคะนี่ค่ะเราก็จะได้โครงออกมาแล้วนะแล้วก็ค่อยใช้มือนะคะเกลี่ยๆหรือว่าจะใช้แปรงเกลี่ยๆก็ได้นะก็จากนั้นนะคะเราก็จะแตะเพิ่มนิดนึงนะแล้วก็มาคอนทัวร์อย่างนี้ตรงใกล้ๆรูจมูกนะคะคือวอมเนี่ยเป็นลักษณะจมูกนะคะเป็นจมูกชมพู่นะค่อนข้างจะคอนทัวร์ยากพอคอนทัวร์ตรงนี้เสร็จนะคะตรงใกล้ๆรูจมูกเนี่ยเราก็จะคอนทัวร์ตรงปีกจมูกตรงนี้นะคะนิดนึงไปด้านนี้นะจะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะก็จะดูจมูกเรียวลงนะจากนั้นนะคะวอมจะใช้แปรงนี้มาคอนทัวร์ตรงนี้ใกล้ๆริมหูนะคะแล้วก็ค่อยคอนทัวร์นะคะกรอบหน้าอย่างนี้หน้าก็จะเรียวลงเรียบร้อยแล้วนะคะคือถ้าทุกคนคิดว่ามันยังดูแบบยังเบลนด์ไม่เรียบร้อยนะคะก็ใช้แปรงที่ลงแป้งไปนะคะเบลนด์ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะช่วงนี้นะคะวอร์มแต่งตาง่ายๆเลยนะคะวอร์มเนี่ยจะมาใช้ New Nude นะคะ Huda Beauty วอร์มนะคะจะมาใช้สีเทดดี้สีนี้พอแตะปั๊บนะคะอย่าลืมเป่านะคะเพื่อที่จะให้อะไรที่มันเยอะเกินนะคะออกไปนะวอร์มนะคะก็โชคดีด้วยตรงที่ว่าพอดีว่าแฟนของวอร์มนะคะคริสเนี่ยเขาก็ได้งานที่เมืองไทยด้วยนะคะก็เลยกลับมาที่นี่ได้แบบโล่งใจมากเลยนะคะคือตอนแรกอะวอร์มก็เครียดเหมือนกันว่าจะ long distance relationship ได้หรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยวอร์มนะคะจะทายทั่วเปลือกตาเลยนะคะแล้วก็พยายามแบบปัดขึ้นอย่างนี้นะคะนิดนึงนะคะก็จะใช้แปรงอันหัวเล็กนะมาลงตรงขอบตาล่างจากนั้นนะคะเราจะมาใช้สีนี้นะคะสีโรสเราก็จะมาทาบนี้เลยไปตามแนวลูกตาของเรานะแล้วก็ค่อยๆปัดมาข้างในนะคะตอนแรกนะคะตอนที่คิดยังไม่ได้งานนะคะวอร์มก็ค่อนข้างหวั่นๆนะก็ใช้แปรงอันก่อนหน้านี้นะคะมาเบลนด์นิดนึงนะพอตอนกลับเมืองไทยนะคะเราก็จะต้องมากักตัวเนาะวอร์มเนี่ยก็เลยตัดสินใจกักตัวที่ ASQ Hotel นะคะมาสคาร่าที่วอร์มจะใช้นะคะก็คือของ Maybelline นะคะ The Falsy Push Up Angel Mascara นะคะวอร์มนะคะจะพยายามปัดจากปลายขนตาก็โคนไม่ใช่ปลายโคนนะคะโคนขนตานี่นะคือตอนที่วอร์มกักตัวอยู่นะคะวอร์มก็พยายามสมัครงานนะคะแล้ววอร์มเนี่ยสมัครงานอาจารย์นะคะส่วนตัวเนี่ยวอร์มเนี่ยชอบสอนมาตั้งแต่เด็กแล้วนะวอร์มก็เลยคิดว่างานอาจารย์เนี่ยน่าจะเหมาะกับวอร์มมากที่สุดนะคะคือถ้าใครเป็นเพื่อนวอร์มสมัยเด็กๆนะคะก็รู้ว่าวอร์มเนี่ยชอบสอนนะคะชอบสอนเพื่อนตอนเวลาแบบใกล้ๆสอบติวสอบอะไรนู่นนี่นั่นนะคะวอร์มนะคะก็เลยลองสมัครเป็นอาจารย์นะคะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะช่วงนั้นนะคะตอนที่เขาประกาศหาอาจารย์นะคะวอร์มเนี่ยจบพอดีเลยนะคะก็เลยคิดว่าลองสมัครไปดูเผื่ออาจจะฟลุกอะไรอย่างนี้นะคะเหมือนมาสคาร่าจะใกล้หมดแล้วนะคะทุกคนต้องไปซื้อใหม่กันเร็วช่วงนี้นะคะพอเวลามาสคาร่าเหลือนิดนึงนะคะวอมก็จะมาปัดขนคิ้วด้วยนะคะโดยเฉพาะตรงหัวคิ้วนะคะให้มันแบบตั้งๆขึ้นนิดนึงนะนิดเดียวพอนะคะให้มันดูธรรมชาตินะคะคือบางคนเนี่ยทำแบบเยอะมากเลยนะจนมันไม่ธรรมชาติแล้วอะตรงหัวตานะคะวอมก็จะใช้แพลเลตของ Anastasia นะคะที่มันเป็นอายแชโดว์แบบมุกๆนิดนึงมาลงตรงหัวตานะคะสุดท้ายนะคะเราก็จะมาใช้อายไลเนอร์ของ U-Tip นะคะ Lovely Secret Eyeliner ในสีน้ำตาลนะแล้วก็มาลงตรงขอบน้ำตาเลยนะคะด้านล่างลงตรงขอบตรงปลายหางตาเยอะๆหน่อยนะคะอย่างนี้นะคะแล้วก็ตรงขอบน้ำตาอย่างนี้ตามันก็จะดูเข้มๆนะคะคือบางวันนะคะวอมก็ทำแคนอายบ้างนะคะแต่ว่าวันนี้แค่นี้ดีกว่าสำหรับบลัชออนนะคะวอมจะใช้ของ Dior นะคะในเบอร์ 09 นะคะที่มีชื่อว่า Dior Skin
Nude Illuminizer นะคะลายปั๊มนะคะสวยมากวอมชอบมากเลยลงแบบเป็นเฉียงตัดขึ้นนะคะเพราะว่าวอมเนี่ยเป็นคนหน้าโกงนะอยากบอกว่าลงบาชออนเนี่ยกลิ่นหอมมากนะคะพอสมัครไปนะคะวอมก็ติดช็อตลิสต์นะคะแล้วก็ได้มีการสัมภาษณ์2รอบนะคะตื่นเต้นมากเลยนะคะตอนที่สัมภาษณ์นะคะก็เหงื่อแตกเลยนะคือโดยเฉพาะเหงื่อแตกด้านหลังนะคะ2รอบนี้นะคะรอบแรกเนี่ยก็จะเสร็จไปเลยนะคะภายในวันเดียวก็จะเป็นการสอบภาษาไทยสอบสอนแล้วก็สอบงานวิจัยนะคะเวลาวองลงลิปสติกนะคะวองก็จะลงเกินขอบปากนิดนึงนะทุกคนให้ดูปากมันเจอๆนะคะลิปอันนี้นะคะของ Maybelline นะคะ Super Stay Matte Ink เนี่ยมันดีตรงที่ว่าไม่เลอะหน้ากากอนามัยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยใส่ออกไปข้างนอกตลอดเวลานะคะคือพอทาตัวนี้แล้วอ่ะมันไม่เลอะจริงๆนะสำหรับลิปปากข้างในนะคะวงก็จะมาใช้ Maybelline เหมือนกันนะคะแต่ว่าคนละสีนะคะสีนี้นะคะก็จะเป็นสี225นะคะ Delicate ให้ดูมีความเกรเดียนนิดนึงแต่ไม่มากจนเกินไปนะส่วนไฮไลท์นะคะวงก็จะมาใช้ของ O2O นะคะเบอร์4นะคะ Love Highlight Powder ตอนสอบสัมภาษณ์ครั้งที่2นะคะก็จะมีคณาจารย์จากทั้งในภาคแล้วก็นอกภาคนะคะแล้วก็มีท่านคณบดีด้วยนะคะท่านคณบดีก็อยู่ที่นั่นนะคะอยู่บนซูมหมดเลยนะคะคือทุกอย่างเนี่ยจัดบนซูมหมดเลยนะคะทุกคนตอนเวลาสอบสัมภาษณ์กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเขาก็สัมภาษณ์ดูว่า mindset ของเราเป็นยังไงถามเกี่ยวกับเรื่องปริญญาเอกของเราว่าเราทำอะไรมาแล้วก็ให้เราแนะนำตัวก่อนเลยนะคะเป็นลำดับแรกพอตอนสัมภาษณ์นะคะก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะคะแล้วก็พอสัมภาษณ์เสร็จนะคะวอมก็รอผลนะคะวอมนะคะก็ได้งานนี้นะคะนั่นก็คือเป็นอาจารย์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะคณะวิทยาศาสตร์ภาคเคมีเทคนิคนั่นเองนะคะก็ดีใจมากเลยได้งานแล้วเดี๋ยววางขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาหาทุกคนนะคะแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะมาอัปเดตคร่าวๆนะคะว่าชีวิตของวอร์มตอนนี้เป็นยังไงนะคะก็หวังว่าทุกคนจะยังไม่ลืมวอร์มกันนะคะถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วอร์มด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครยังอยากจะติดตามวอร์มอีกนะคะก็อย่าลืมกด subscribe ได้เลยนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย